นี้มาเท่นะคะคำซาฮานิดาพอยวิวมิตาไม่ใช่นะคะพูดภาษาเกาหลีไม่ได้มั่วมากงงกันไหมคะว่าวิวอยู่ที่ไหนตอนนี้โลเคชั่นแปลกประหลาดอีกแล้วนะคะเรื่องของเรื่องค่ะคือเมื่อหลายวันก่อนอยู่ดีๆก็มีคนแท็กรูปนึงมาหาวิวเยอะมากว่าวิวไปเขียนบทซีรีส์เกาหลีอะไรหรือเปล่านะคะจะบอกว่าไม่ใช่นะคะแม้ว่าจะทรงแว่นเดียวกันแต่ก็ไม่ได้แปลว่าวิวจะหน้าเหมือนทุกคนในโลกนะจากที่มีคนแท็กรูปนั้นมาทำให้วิวเนี่ยได้รู้จักกับซีรีส์หนึ่งของ Netflix นะคะนั่นก็คือเรื่อง Kingdom นั่นเองซึ่งพอเห็นคอนเซปต์ของเรื่องปุ๊บวิวรู้สึกว่ามันน่าสนใจมากเลยเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นซีรีส์ซอมบี้เกาหลีโบราณเฮ้ยคือแบบ 3-4 เรื่องนี้มันปนกันออกเป็นเรื่องเดียวได้ยังไงดังนั้นวิวก็เลยแบบอดไม่ได้ละต้องไปค้นหาข้อมูลเพิ่มว่าเรื่อง Kingdom เนี่ยมันมีอะไรยังไงบ้างคนเข้าไปปุ๊บเจอสิ่งแรกกรี๊ดเลยค่ะกรี๊ดซอมบี้กลัวเหรอเปล่านะคะสิ่งที่กรี๊ดคือพระเอกค่ะองซายลีชินเจ้าหญิงวุ่นวายเจ้าชายเย็นซาใครจำได้บ้างเด็กๆชอบมากนะคะแบบที่สุดแล้วคนนี้นอกเรื่องนะคะอย่างไรก็ตามค่ะหลังจากที่ค้นหาข้อมูลมาระยะเวลาหนึ่งวิวก็รู้สึกว่าถ้าไปพูดเรื่องราวเกี่ยวกับเนื้อหาในเรื่องเนี่ยคงมีคนพูดไปเยอะพอแล้วล่ะเพราะว่ากว่าคลิปวิดีโอนี้จะออกก็ค่อนข้างนานเนาะเชื่อว่าหลายๆคนจะอยากรู้อย่างหนึ่งคือเขาเคลมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในสมัยราชวงศ์โชซอนของเกาหลีใช่ไหมคะอยากรู้กันไหมว่าราชวงศ์โชซอนเนี่ยอยู่ตอนไหนในประวัติศาสตร์เกาหลีก่อนหน้านั้นเกิดอะไรขึ้นทำให้มันต้องมาเกิดวิกฤตการณ์อะไรมากมายจนสามารถแบบเอาเรื่องซอมบี้เข้าไปแทรกได้นะคะดังนั้นค่ะวันนี้วิวก็เลยคิดว่าวิวจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ราชวงศ์เกาหลีตั้งแต่ราชวงศ์แรกไล่ไปจนถึงการล่มสลายของราชวงศ์เกาหลีเลยค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรื่องราวของราชวงศ์โชซอนเรื่องราวที่เขาสมมุติว่าเรื่อง Kingdom เนี่ยเกิดขึ้นตรงไหนในประวัติศาสตร์เกาหลีนะคะโอเคก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวทั้งหมดอย่าลืมกดติดตามวิวครบทุกช่องทางนะคะติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกดดาวกดซีเฟิร์สกดทุกสิ่งอย่างด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกครั้งเลยที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆค่ะถ้าพร้อมจะไปฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็มีสาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะพูดถึงประวัติศาสตร์เกาหลีเนี่ยนะคะต้องบอกว่าในยุคแรกๆเนี่ยด้วยความที่มันเก่ามากๆนะคะมันก็เลยมีความเป็นตำนานปะปนอยู่เยอะคือมันต้องมีแบบประวัติศาสตร์จริงๆกับประวัติศาสตร์ที่ชนชาตินั้นเขียนประวัติศาสตร์ตัวเองใช่ไหมคะในยุคแรกนะคะมันจะมีความเป็นตำนานนิดนึงคือชาวเกาหลีเนี่ยเขาเชื่อว่ามีเทพอยู่องค์หนึ่งบนสวรรค์ค่ะมีลูกชายองค์หนึ่งแล้วลูกชายเนี่ยอยากลงมาปกครองโลกมนุษย์ดังนั้นเทพองค์นี้นะคะก็เลยส่งลูกชายตัวเองลงมาปกครองโลกมนุษย์ค่ะพร้อมกับให้ของต่างๆมามากมายมีการเสกพระอาทิตย์เสกพระจันทร์เสกนู่นเสกนี่ขึ้นมาเสกเขาเนี่ยนะคะก็ปกครองเมืองนี้เป็นเมืองแห่งเทพอยู่ไปเรื่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่งค่ะตรวจสัมผัสได้ว่าในถ้ำแถวนั้นมีสิ่งมีชีวิตอยู่2สิ่งกำลังอธิษฐานอะไรบางอย่างอยู่นั่นก็คือหมีกับเสือนั่นเองคือสัตว์2ตัวนี้เกิดอยากเป็นมนุษย์ขึ้นมาค่ะทีเนี้ยพออยากเป็นมนุษย์เทพองค์นี้นะคะก็เลยเดินทางไปหาหมีกับเสือค่ะแล้วก็ไปสอนทริคต่างๆให้บอกว่าเธอกินแค่อย่างนี้นะกินของวิเศษกินนู่นกินนี่กินไปกินมาแล้วเดี๋ยวพอครบ100 วันเธอจะมีโอกาสได้เป็นมนุษย์ค่ะผ่านไป100 วันเสือทำสำเร็จไหมไม่รู้แต่ว่าหมีทำสำเร็จค่ะหมีก็เลยกลายเป็นมนุษย์ผู้หญิงขึ้นมานะคะแต่ปรากฏว่าหมียังไม่พอค่ะอยู่ดีๆหมีก็รู้สึกว่าแบบอธิษฐานขึ้นมาอีกรอบอยากมีลูกจังเลยดังนั้นเทพองค์เนี้ยก็เลยสนองความต้องการของหมีให้ค่ะโดยการรับหมีขึ้นมาเป็นเมียของตัวเองนะคะทั้งคู่นะคะมีลูกกันอยู่คนนึงค่ะซึ่งต่อมาลูกคนนี้ก็ขึ้นปกครองเป็นกษัตริย์คนแรกของเกาหลีนะคะชื่อว่าทันกุนวังกอมนั่นเองและทันกุนวังกอมเนี่ยนะคะก็สร้างเมืองหลวงขึ้นมาบริเวณเมืองเปียงยางปัจจุบันนี่แหละค่ะก็คือเมืองหลวงของเกาหลีเหนือนะคะหลังจากนั้นก็ปกครองต่อมาเรื่อยๆตั้งราชวงศ์ของตัวเองเรียกว่าราชวงศ์โชซอนโบราณนั่นเองหรือว่าที่เรารู้จักกันในนามของโคโชซอนนั่นเองโคแปลว่าโบราณนะอันนี้ไม่ใช่โชซอนที่เรากำลังจะพูดถึงนะคะต้องบอกว่าโชซอนมี2ยุคเนาะอันนี้คือราชวงศ์โชซอนโบราณค่ะหลังจากนั้นนะคะราชวงศ์โชซอนโบราณก็สืบต่อกันมาเรื่อยๆไปอย่างยาวนานค่ะแต่นี่คือประวัติศาสตร์แบบตำนานใช่ไหมมันไม่ใช่ประวัติศาสตร์แบบประวัติศาสตร์จริงๆเขาบอกว่านักประวัติศาสตร์จริงๆเนี่ยเชื่อว่าราชวงศ์โชซอนโบราณนะคะเป็นสมัยของยุคสำริดนะก็เป็นช่วงยุคหนึ่งของยุคโลหะนะคะซึ่งอาศัยกันอยู่เป็นกลุ่มก้อนมีการทำการเกษตรอะไรต่างๆนานาซึ่งราชวงศ์โชซอนโบราณเนี่ยนะคะก็มีอายุแบบยาวหลายร้อยปีเลยทีเดียวนะคะและมีความสัมพันธ์กับจีนค่ะคือยุคราชวงศ์โชซอนของเกาหลีเนี่ยนะคะจะตรงกับยุคราชวงศ์โจวของจีนค่ะแต่ว่าหลังจากปกครองไปเรื่อยๆด้วยความที่มันค่อนข้างยาวนานเนาะจีนก็มีการผลัดเปลี่ยนราชวงศ์ไปต่างๆจนกระทั่งถึงสมัยราชวงศ์ฮั่นขออนุญาตเทียบกับจีนเยอะหน่อยนึงนะเพราะว่าจะได้เห็นไทม์ไลน์ชัดเจนกษัตริย์ฮั่นหูตี้เนี่ยนะคะเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ของราชวงศ์ฮั่นของจีนค่ะมีการแบบว่าไปตีนั่นตีนี่ขยายอำนาจมากมายรวมถึงแผ่กระจายอำนาจลงมาที่คาบสมุทรเกาหลีด้วยนะคะแน่นอนว่าเจอราชวงศ์ฮั่นที่ยิ่งใหญ่เข้าไปขนาดนั้นเกาหลีก็ไม่รอดค่ะดังนั้นราชวงศ์โชซอนโบราณก็เลยแตกนะคะโดนราชวงศ์ฮั่นของจีนตีกระจุยกระจายไปค่ะซึ่งการปกครองของจีนในสมัยนั้นเนี่ยเขาจะมีการปกครองเป็นแบบมณฑลต่างๆคือได้ที่ไหนมาเขาจะแบ่งเป็นมณฑลเพื่อที่ว่าจะได้ปกครองแบบง่ายๆใช่ไหมคะเขาก็เลยจัดการแบ่งคาบสมุทรเกาหลีตอนนั้นนะคะออกเป็น4 มณฑลด้วยกันค่ะโดยที่มีมณฑลสำคัญอยู่มณฑลหนึ่งนะคะชื่อว่ามณฑลนังนั่นเองส่วนอีก3 มณฑลเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจอะไรเท่าไหร่หรอกเพราะว่ามันไม่ค่อยมีทรัพยากรธรรมชาติไงมีแค่มณฑลนังเนี่ยที่ทรัพยากรธรรมชาติมีเยอะมากๆนะคะเป็นแบบอุดมสมบูรณ์อะไรต่างๆจีนก็โฟกัสอยู่แต่ตรงนี้แน่นอนว่าเวลาจีนโฟกัสอยู่แค่มณฑลเดียวอีก3 มณฑลไม่มีการโฟ
โฟกัสใช่ไหมคะเวลาเราโดนแบบใครมาตีแล้วแบบเขาไม่ค่อยสนใจเราก็รู้สึกว่าแบบว่าอยากกู้เอกราชตัวเองคืนใช่ไหมคะดังนั้นค่ะระยะเวลาผ่านไปอีก3มณฑลที่เหลือเนี่ยก็เลยพัฒนาตัวเองนะคะขึ้นมาเป็นชนเผ่าที่แบบปกครองตัวเองขึ้นมาค่ะมีทั้งหมด3ชนเผ่าด้วยกันนะคะชื่อว่า1ชนเผ่าโคกุระยอ2ชนเผ่าเพ็กเจแล้วก็สุดท้ายชนเผ่าชินลานั่นเองค่ะและทำให้เกิดยุคสมัย3ราชอาณาจักรขึ้นในประวัติศาสตร์เกาหลีในที่สุดค่ะหลังจากนั้นนะคะ3อาณาจักรนี้ก็มีการเติบโตของตัวเองไปต่างๆนานาแพ็กแจช่างมันไปส่วนโคกุระยอค่ะสำคัญมากเพราะว่าอาณาจักรนี้พัฒนาตัวเองขึ้นมายิ่งใหญ่นะคะจนในที่สุดเมื่อราชวงศ์ฮั่นของจีนมีการเสื่อมอำนาจหรืออะไรก็ตามเนี่ยทำให้โคกุระยอเนี่ยนะคะไปยึดมณฑลนางคืนมาเป็นของตัวเองได้ค่ะไปกลืนกินเข้ามาทำให้โคกุระยอเนี่ยนะคะค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์มีทรัพยากรธรรมชาติมากทีเดียวค่ะรวมไปถึงอาณาจักรโคกุระยอเนี่ยนะคะก็มีมหาราชองค์แรกของเกาหลีเกิดขึ้นเหมือนกันค่ะนั่นก็คือกวางแกโตมหาราชนั่นเองนะคะถ้าใครอยากรู้นะว่ากวางแกโตมหาราชเนี่ยอยู่ประมาณไหนตอนนี้ในสมัยของราชวงศ์จีนเนี่ยไปถึงสมัยราชวงศ์ถังแล้วนะคะดังนั้นกวางแกโตมหาราชเนี่ยร่วมยุคกับพระเจ้าถังเกาจงของจีนค่ะยังงงอยู่ใช่ไหมถังเกาจงคือใครถังเกาจงคือพระสวามีของปูเช็คเทียนนะคะไทม์ไลน์กันง่ายขึ้นเนาะแต่อย่างไรก็ดีค่ะชนเผ่าโคกุระยอเนี่ยก็ไม่ได้เทพขนาดนั้นค่ะเพราะว่าชนเผ่าที่เทพจริงๆคือชนเผ่าชินลานั่นเองชนเผ่าชินลาเนี่ยนะคะมีจักรพรรดิองค์หนึ่งชื่อว่าจักรพรรดิมุนมูค่ะเป็นจักรพรรดิที่เก่งมากๆนะคะแล้วก็ค่อยๆพัฒนาตัวเองขึ้นมาจนในที่สุดก็สามารถไปตีชนเผ่าโคกุระยอแล้วก็ชนเผ่าแพ็กแจแล้วก็รวบรวมแผ่นดินทั้ง3อาณาจักรเนี่ยนะคะให้เป็น1ได้ค่ะทำให้เกิดยุคของชินลาขึ้นนะคะแต่ยุคนี้ไม่ได้เรียกว่ายุคของชินลาค่ะยุคนี้เรียกว่ายุคอาณาจักรเหนือใต้เพราะว่าในสมัยโบราณเวลาเขายึดพื้นที่กันมันไม่ใช่แบบกลางแผนที่ปัจจุบันแล้วก็ระบายสีแบบฉันจะยึดทั้งก้อนนี้เลยนะมันยึดพื้นที่ได้แค่ตรงกลางค่ะด้านบนเนี่ยเป็นอิทธิพลของจีนอยู่แล้วด้านล่างก็มีชนเผ่าอะไรบางอย่างอยู่นิดๆหน่อยๆนะคะดังนั้นยุคนี้เราก็เลยเรียกว่ายุคของอาณาจักรเหนือใต้นั่นเองค่ะหลังจากที่ชนเผ่าชินลาเนี่ยควบคุมดินแดนให้แบบว่าเป็นปึกแผ่นมาได้สักระยะหนึ่งแน่นอนว่าวัฏจักรมันก็เป็นอย่างนี้แหละขึ้นลงไปนะคะชนเผ่าชินลาก็ค่อยๆเสื่อมอำนาจลงค่ะเพราะว่าในสมัยนั้นมันยังไม่ได้มีความรู้สึกว่าแบบเป็นชาติฉันเป็นชาติเกาหลีฉันต้องอยู่รวมกันใช่ไหมคะทุกคนรู้สึกว่าโอเคฉันเป็นคนชนเผ่าชินลาฉันเป็นคนอาณาจักรโคกุระยอที่โดนชินลากดไว้ฉันเป็นคนแพ็กแจโคกุระยอกับแพ็กแจก็รู้สึกว่าฉันจะต้องดึงเอกราชฉันคืนมาแล้วก็ลุกขึ้นมานะคะกู้เอกราชของตัวเองอีกรอบดังนั้นค่ะประวัติศาสตร์เกาหลีก็เลยแตกออกเป็น3ชนเผ่าอีกรอบค่ะก็คือยุค3ราชอาณาจักรใหม่นั่นเองนะคะก็จะมีอาณาจักรโคกุระยอใหม่อาณาจักรแพ็กแจใหม่แล้วก็อาณาจักรชินลาใหม่ค่ะซึ่งก็ตามสเต็ปนะคะระยะเวลาผ่านไปเดี๋ยวอีกแป๊บนึงนะพอมันแตกแยกเดี๋ยวมันก็ต้องกลับมารวมกันใหม่นะคะแต่ว่าคราวนี้คนที่รวมค่ะไม่ใช่ชนเผ่าชินลาแล้วคนที่รวมอาณาจักรทั้งหมดเข้าด้วยกันได้นะคะก็คือชนเผ่าโคกุระยอนั่นเองค่ะสามารถรวมอาณาจักรได้สำเร็จนะคะแล้วก็ตั้งราชวงศ์ใหม่ขึ้นมาไม่ได้ตั้งราชวงศ์ชื่อว่าโคกุระยอนะตัดคำว่ากูออก1คำตั้งราชวงศ์ชื่อว่าราชวงศ์โคระยอนั่นเองโคระยอคุณไหมโคเรียนั่นเองนะคะนี่คือที่มาของชื่อโคเรียหรือว่าเกาหลีนะคะหลังจากนั้นนะคะราชวงศ์โคระยอก็ปกครองต่อมาอีกค่อนข้างยาวนานเลยทีเดียวค่ะซึ่งจะบอกว่ายุคนี้ค่อนข้างเป็นยุคที่แบบว่ายิ่งใหญ่ของเกาหลีเลยทีเดียวนะคะก็เริ่มมีความเคร่งครัดอะไรต่างๆแล้วก็ได้รับอิทธิพลจากจีนค่อนข้างมากค่ะในยุคนี้สิ่งที่เด่นมากๆเลยคือการรับพุทธศาสนาเข้ามานั่นเองตามสไตล์ของแบบที่ได้รับอิทธิพลมาจากจีนเนาะแต่ว่าในยุคนี้นะคะก็จะมีความค่อนข้างแบบเหมือนในซีรีส์เกาหลีเล็กๆน้อยๆคือมีการแบบแย่งชิงอำนาจกันคือราชวงศ์นี้มันไม่ใช่แบบชนเผ่าแล้วไงนึกออกปะมันเป็นราชวงศ์แบบยิ่งใหญ่พอมันมีอำนาจก็ต้องมีการแย่งอำนาจกันเกิดขึ้นนะคะก็จะมีการแบบว่าแย่งชิงอำนาจกันระหว่างขุนนางกษัตริย์อะไรอย่างเงี้ยบางทีขุนนางก็มีอำนาจมากกว่ากษัตริย์ก็กลายเป็นกษัตริย์แบบหุ่นเชิดอะไรก็มีค่ะซึ่งพอมันแย่งชิงอำนาจกันเองมันก็มีการเสื่อมอำนาจเกิดขึ้นใช่ไหมคนภายในแตกแยกกันคนภายนอกก็เข้ามาแทรกแซงได้นะคะพอดีว่าตอนที่แบบว่าแตกแยกกันเนี่ยดันเป็นช่วงที่จีนกำลังเรืองอำนาจสุดขีดเลยค่ะยุคนั้นเป็นยุคราชวงศ์หยวนของจีนนะคะราชวงศ์หยวนคือราชวงศ์ของพวกมองโกใช่ไหมมองโกมีใครอยู่มองโกมีกุบไลคานเฮ้ยคือแบบเลือกเวลาทะเลาะกันได้แบบเยี่ยมมากคุณมาทะเลาะกันในสมัยกุบไลคานนะคะซึ่งกุบไลคานเนี่ยแผ่กระจายอำนาจไปแบบทั่วดินแดนไปหมดเลยใช่ไหมคะแน่นอนว่าโคระยอรอดไหมคะไม่รอดนะคะกุบไลคานเข้ามาแล้วก็ยึดโคระยอได้ในที่สุดค่ะตอนนั้นเนี่ยพอโดนยึดแล้วมันก็ต้องมีการแบบว่าสร้างระบบอะไรบางอย่างขึ้นมาเพื่อปกครองกันใช่ไหมคะดังนั้นพวกรัชทายาทต่างๆของโคระยอเนี่ยก็จะต้องเดินทางไปที่ปักกิ่งค่ะไปเรียนหนังสือตั้งแต่เด็กแล้วก็โดนฝังความคิดต่างๆเกี่ยวกับมองโกเข้ามาในสมองว่าแบบมองโกเจ๋งอย่างนั้นมองโกเจ๋งอย่างนี้แล้วก็หลังจากนั้นรัชทายาทพวกนี้ก็จะต้องกลับมาปกครองเกาหลีใช่ไหมคะทำให้ในราชสำนักของโคระยอตอนนั้นเนี่ยความเป็น
จีนมองโกอ่ะฝังหัวมากๆแฟชั่นก็ต้องแบบมองโกอะไรก็ต้องแบบมองโกไปหมดเลยค่ะทางสมองเบ็ดเสร็จเลยทีเดียวนะคะราชวงศ์โครยอเนี่ยก็ตกเป็นเมืองขึ้นของราชวงศ์หยวนเนี่ยอยู่ค่อนข้างนานนะคะจนในที่สุดราชวงศ์หยวนก็ค่อนข้างเสื่อมอำนาจของตัวเองลงไปค่ะราชวงศ์หมิงเริ่มขึ้นมาละตอนนี้เป็นช่วงที่รอยต่อและระหว่างราชวงศ์หมิงกับราชวงศ์หยวนกำลังทะเลาะกันอยู่นิดนึงแน่นอนว่าเจ้าอาณานิคมทะเลาะกันส่งผลต่อประเทศราชไหมส่งผลนะคะดังนั้นราชวงศ์โครยอของเกาหลีเนี่ยก็เลยเริ่มมีการเถียงกันภายในว่าแบบเฮ้ยฉันจะปลดแอกตัวเองจากราชวงศ์หยวนดีไหมฉันจะแบบไปเข้าข้างราชวงศ์หมิงดีไหมหมิงเขาบอกว่าเขาจะช่วยฉันจะได้หลุดจากการปกครองของราชวงศ์หยวนสักทีก็มีการตีกันนะคะระหว่างฝ่ายที่โปรหยวนกับฝ่ายที่โปรหมิงเกิดขึ้นนะคะจนในที่สุดนะคะก็เกิดขุนพลสำคัญขึ้นมาทั้งหมด2คนด้วยกันค่ะตอนแรกทั้งคู่เนี่ยกะว่าจะเดินทางออกจากคาบสมุทรเกาหลีนะคะไปช่วยราชวงศ์หยวนเนี่ยตีราชวงศ์หมิงให้แตกเลยแล้วเราเนี่ยจะได้แบบได้รับความดีความชอบจากราชวงศ์หยวนอะไรทำนองนั้นนะแต่ไปกลางทางค่ะปรากฏว่าทั้ง2คนความคิดไม่ตรงกันนายพลลีซองเกเยเนี่ยเขาเกิดรู้สึกว่าแบบไม่เอาอ่ะอยากเข้าข้างหมิงมากกว่าดังนั้นนะคะเขาก็เลยจัดการฆ่าเพื่อนร่วมอุดมการณ์ต่างๆนะคะแล้วก็ยกทัพเนี่ยกลับมาที่เมืองหลวงโครยอนะคะแล้วก็จัดการล้มล้างอะไรก็ตามใครที่เป็นเกี่ยวข้องกับหยวนฆ่าทิ้งให้หมดเลยนะคะแล้วก็ยึดอำนาจมาเป็นของตัวเองเสร็จแล้วก็พยายามจะตั้งกษัตริย์ขึ้นมาใหม่ตั้งนู่นตั้งนี่ตั้งไปตั้งมาก็แบบกษัตริย์ก็ไม่ได้ดั่งใจสักทีอ่ะคือปกครองไม่ได้ดั่งใจนะคะดังนั้นนะคะเขาก็เลยฆ่าจักรพรรดิเนี่ยที่ไม่ได้เรื่องจริงแล้วก็สถาปนาตัวเองขึ้นเป็นจักรพรรดิองค์ใหม่ค่ะแล้วก็แน่นอนว่าเขาไม่มีเชื้อสายเกี่ยวข้องกับราชวงศ์เก่าใช่ไหมคะเขาก็เลยต้องตั้งราชวงศ์ใหม่ขึ้นค่ะนั่นก็คือราชวงศ์โชซอนนั่นเองค่ะนี่แหละราชวงศ์ที่เราจะพูดถึงนะคะยาวนานแม้กว่าจะมาถึงเพราะว่าเป็นราชวงศ์ท้ายๆแล้วเนาะนายพลลีซองเกเยเนี่ยนะคะพอขึ้นมาครองราชย์ปุ๊บก็เรียกชื่อตัวเองว่าจักรพรรดิแทโจนั่นเองนะคะแล้วก็รู้สึกว่าอยากย้ายเมืองหลวงนะคะคือเมืองหลวงอยู่ตรงเปียงยางทางเหนือนี่ไม่โอเคแล้วฉันอยากลงมาอยู่ทางใต้นิดนึงนะคะดังนั้นก็เลยตั้งเมืองหลวงใหม่ที่เมืองฮันยางนะคะก็คือบริเวณกรุงโซลปัจจุบันนั่นแหละแล้วก็ตั้งวังตั้งอะไรขึ้นมาก็คือวังเคียงบ็อกที่เราเห็นอยู่ปัจจุบันนี่แหละค่ะแล้วก็ตั้งวังนู้นวังนี้มากมายที่เราไปเที่ยวกันนะคะหลังจากนั้นค่ะราชวงศ์นี้ก็ปกครองเกาหลีต่อมาเรื่อยๆแล้วก็ถือว่าเป็นยุคทองของประวัติศาสตร์เกาหลีเลยนะคะเพราะว่ามีการเอาปรัชญาหนึ่งเนี่ยเข้ามาใช้แทนปรัชญาพุทธค่ะก็คือปรัชญาหงจื้อนั่นเองนะคะในยุคสมัยลูกชายของจักรพรรดิแทโจนี่แหละชื่อว่าพระเจ้าแทจงนะคะคือพอหงจื้อเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสังคมเนี่ยมันก็ทำให้กฎเกณฑ์ทางสังคมเนี่ยค่อนข้างเป๊ะใช่ไหมคะก็จะมีความแบบว่าแบ่งชนชั้นทางสังคมชัดเจนในยุคสมัยนั้นเนี่ยแบ่งออกเป็นถึง4ชนชั้นด้วยกันนะคะก็คือ1ชนชั้นขุนนางเนาะก็จะเป็นพวกที่แบบเป็นชนชั้นสูงไฮโซต่างๆชนชั้นที่2คือชนชั้นแบบลูกจ้างของรัฐนะคะก็จะลดลงมานิดนึงอาจจะไม่ไฮโซเท่าขุนนางไม่สามารถสอบจองหงวนได้แต่ก็เป็นลูกจ้างระดับเล็กของรัฐได้ไม่ได้ลำบากยากแค้นอะไรขนาดนั้นแล้วก็มีชนชั้นแบบทั่วไปเป็นประชาชนทั่วไปก็ทำไร่ไถนาอะไรกันไปและสุดท้ายคือชนชั้นทาสนั่นเองนะคะก็จะเป็นพวกที่แบบถูกรังเกียจจากสังคมต้องมาเป็นแรงงานเป็นเหมือนสิ่งของส่วนพวกทาสที่ไม่มีแบบเจ้านายเนี่ยนะคะก็คนที่เป็นผู้ชายเนี่ยก็จะต้องไปทำงานอะไรที่คนรังเกียจเช่นแบบเชือดสัตว์เก็บศพอะไรอย่างเงี้ยส่วนผู้หญิงก็ทำงานที่คนรังเกียจเหมือนกันเช่นแบบแพทย์หญิงหรือว่าเป็นแบบหมอผีเป็นคนทรงอะไรทำนองนี้ค่ะและแน่นอนนะคะในสมัยราชวงศ์โชซอนเนี่ยก็มีกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่อยู่องค์หนึ่งขึ้นมาที่ถ้าใครดูซีรีส์เกาหลีน่าจะคุ้นชื่อนะคะนั่นก็คือพระเจ้าเซจงมหาราชนั่นเองค่ะพระเจ้าเซจงมหาราชนี่ทำอะไรให้เกาหลีเยอะมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น1เลยคิดอักษรฮันกึนหรือว่าอักษรเกาหลีที่เราเห็นทุกวันนี้ขึ้นมาใช้แทนอักษรจีนที่ใช้มาตั้งแต่สมัยโบราณค่ะคือที่ผ่านมาเนี่ยเขาใช้แบบอักษรจีนเขียนแทนเสียงเกาหลีมาตลอดใช่ไหมจนกระทั่งมีการประดิษฐ์อักษรขึ้นในสมัยพระเจ้าเซจงนี่แหละค่ะนอกจากนั้นนะคะก็มีการตั้งสำนักปราชญ์คงจื้ออะไรต่างๆแล้วก็วางกฎเกณฑ์การรับสมัครจองหงวนอะไรเรียกได้ว่าทำให้กฎเกณฑ์ทางสังคมเนี่ยค่อนข้างเป๊ะแล้วก็ใช้ได้อย่างแบบดีนะคะทำให้เกิดแบบยุคทองของประวัติศาสตร์เกาหลีขึ้นเลยนะเพราะว่าพอแบบระบบการปกครองมันเป๊ะนึกออกป่ะดังนั้นการปกครองอะไรมันก็จะแบบพัฒนาไปง่ายมีการคานอำนาจกันต่างๆมากมายแต่ระบบก็เป็นแค่ระบบค่ะถ้าเกิดมันมีคนเอามาใช้ให้ผิดเนี่ยมันก็จะผิดนะคะยุคหลังๆของราชวงศ์โชซอนเนี่ยเกิดการแบบเสื่อมสลายขึ้นเพราะว่าแบบที่ซีรีส์ต่างๆเล่นเลยค่ะคือซีรีส์ต่างๆมันก็อยู่ในยุคนี้ใช่ไหมมันมีการแย่งชิงอำนาจกันแบบโหดมากๆใครเคยดูจะรู้นะคะว่าแทบทุกเรื่องเหมือนกันหมดคือมันจะต้องมีขุนนางผู้ใหญ่สักคนหนึ่งที่แบบฉันอยากได้กระหายอำนาจและฉันก็มีลูกสาวสวยฉันก็ส่งลูกสาวเข้าไปเป็นมเหสีของจักรพรรดิพอจักรพรรดิอยู่กับลูกสาวคนนี้ก็มีลูกออกมาลูกก็จะต้องมีความแบบเชื่อฟังแม่พอพ่อตายไปแม่แบบอายุยืนยาวกว่าใช่ปะลูกชายขึ้นมาปกครองก็ต้องเชื่อแม่เพราะแม่เป็นพระพันปีแล้วแม่ก็เอาอำนาจของลูกเนี่ยไปให้ครอบครัวของตัวเองแล้วครอบครัวของตัวเองก็จะส่งเด็กสาวมาอีกคนนึงมาแต่งงานกับลูกของลูกอีกอะไรอย่างนี้ทำให้ในที่สุดเนี่ยอำนาจการปกครองทั้งหมดนะคะไปอยู่ที่ตระกูลเดียวซึ่งเป็นตระกูลขุนนางกษัตริย์ไม่มีอำนาจ
นาจที่แท้จริงอ่ะคือเหมือนขุนนางแบบกลายเป็นมีอำนาจที่แท้จริงมากกว่าซึ่งแน่นอนว่าพอเกิดอะไรอย่างนี้ขึ้นขุนนางมีอำนาจมากเกินไปมันก็ต้องมีการแบบช่อราชบังหลวงคอร์รัปชันอะไรต่างๆทำให้ประชาชนเนี่ยเริ่มอยู่แบบไม่มีความสุขเริ่มลำบากยากแค้นอะไรต่างๆก็ขึ้นลงแบบนี้มาเรื่อยๆค่ะจนกระทั่งในที่สุดนะคะการเมืองภายในแบบนี้ก็ทำให้ราชวงศ์โชซอนเนี่ยล่มสลายเพราะว่าตอนที่เราแบบอ่อนแอคนอื่นเขาก็รุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆใช่ปะยุคนั้นนะคะเป็นยุคที่ญี่ปุ่นล่าอาณานิคมค่ะคือนี่เริ่มยุคสมัยใหม่แล้วเนาะและแน่นอนว่าเกาหลีเนี่ยเป็นอะไรเกาหลีเป็นติ่งหนึ่งซึ่งอยู่ระหว่างญี่ปุ่นกับจีนเป็น2มหาอำนาจที่แบบพยายามจะยึดกันตลอดเวลานะคะดังนั้นญี่ปุ่นก็เลยจัดการเข้ามายึดเกาหลีในที่สุดค่ะก็มีการแบบบุกเข้ามาในวังจับพระมเหสีฆ่าทรมานอะไรแบบว่ารุนแรงมากๆนะคะส่วนจักรพรรดิเกาหลีเนี่ยก็มีการแบบหนีไปอยู่ที่สถานทูตรัสเซียอะไรอย่างเงี้ยเพื่อแบบให้รัสเซียช่วยแต่ว่าสุดท้ายแล้วถึงจะกลับมาแล้วก็ประกาศตัวเองฉันจะตั้งจักรวรรดิเกาหลีมาสู้กับจักรวรรดิญี่ปุ่นแต่ว่าก็ไม่สำเร็จนะคะในที่สุดก็โดนญี่ปุ่นกลืนกินได้ในที่สุดแล้วก็กวาดล้างเอาราชวงศ์เกาหลีทั้งหมดไปอยู่ที่ญี่ปุ่นค่ะก็เป็นอันจบเรื่องราวของราชวงศ์เกาหลีที่สืบต่อกันมาอย่างยาวนานนะคะทีนี้เนี่ยนะคะแน่นอนว่าเราพูดถึงหนังเรื่อง Kingdom เรื่อง Kingdom ก็อยู่ในสมัยราชวงศ์โชซอนใช่ไหมคะดังนั้นค่ะบังเอิญมากๆเลยตอนนี้ที่กรุ๊ปเซ็นทรัลเวิลด์นะคะมีนิทรรศการเกี่ยวกับราชวงศ์โชซอนของเกาหลีค่ะเดี๋ยวเราตามไปดูนิทรรศการนี้กันดีกว่าค่ะไปเจ็บคอพูดยาวมากสำหรับใครที่สนใจนะคะหลังจากฟังเรื่องราวของราชวงศ์เกาหลีไปแล้วเนี่ยมันก็มีนิทรรศการเกี่ยวกับเรื่อง Kingdom ของ Netflix ด้วยนะคะซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะมาดูไม่ทันดังนั้นวิวจะพาทุกคนไปทัวร์ค่ะว่าด้านในที่เขาจัดนิทรรศการเกี่ยวกับราชวงศ์โชซอนเนี่ยมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะคะเดี๋ยวตามวิวมาดูเลยไปแต่เราจะไม่สปอยนะจ๊ะนี่อย่างที่เมื่อกี้วิวบอกใช่ไหมคะราชวงศ์โชซอนเป็นราชวงศ์ที่ค่อนข้างแบ่งชนชั้นทางสังคมค่อนข้างชัดเจนค่ะดังนั้นในห้องนี้มันจะโชว์ของที่เป็นของชนชั้นสูงต่างๆซึ่งมันก็จะให้เห็นนะคะว่าชนชั้นทางสังคมเนี่ยค่อนข้างชัดเจนเลยอย่างอันนี้ก็เป็นดาบของแบบทหารอะไรอย่างนี้นะคะที่แบบว่าเอาไว้ใช้เนาะก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้หรือว่าอันนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องรางอะไรต่างๆเป็นแบบว่าสัญลักษณ์ของตำแหน่งต่างๆของแบบว่าพวกขุนนางอะไรว่าสีนี้อะไรอย่างนี้เป็นตำแหน่งไหนอะไรยังไงเพราะว่ากฎเกณฑ์ทางสังคมของราชวงศ์โชซอนเนี่ยค่อนข้างเป๊ะใช่ไหมคะหรือว่าอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกึ่งบัตรประชาชนของคนในสมัยราชวงศ์โชซอนคือเหมือนป้ายประจำตัวถ้าชูขึ้นมาเขาก็จะรู้ว่าเราเป็นแบบตำแหน่งไหนอะไรยังไงสมมติว่าเราเก็บป้ายนี้ไว้ปุ๊บคนก็จะไม่รู้เลยว่าเราเป็นใครอะไรยังไงนะคะหรือว่าอันนี้ก็จะเป็นโถที่แบบเอาไว้ใส่พวกสมุนไพรอะไรต่างๆที่เขาจำลองมาให้ดูนะว่าเวลาที่เขารักษาอะไรอย่างเงี้ยจะใช้โถอะไรแบบไหนซึ่งด้วยความที่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ปนกันระหว่างประวัติศาสตร์ซอมบี้แล้วก็การแพทย์ก็เลยมีของสิ่งนี้อยู่ที่นี่แหละค่ะไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะคะว่ามีอะไรต่ออย่างห้องนี้ก็จะแสดงเป็นห้องพักของกษัตริย์เนอะก็มีแบบว่าอุปกรณ์การทำงานอะไรอันนี้จะเป็นของแบบว่าเหมือนกึ่งเสนาบดีผู้สำเร็จราชการอะไรอย่างนี้นะคะว่าแบบอุปกรณ์เครื่องเขียนของสมัยราชวงศ์โชซอนมีอะไรบ้างนะห้องนี้นะคะเขาก็จะแสดงพวกอาวุธต่างๆที่ใช้ในสมัยราชวงศ์โชซอนนะคะว่ามีอะไรบ้างก็เดี๋ยวตามมาดูกันอย่างนี้ก็จะเป็นหอกที่ใช้ก็ด้านบนจิ้มได้ตรงนี้ก็ฟันได้เหมือนกันหรือว่าแบบธนูก็เป็นอาวุธที่ค่อนข้างฮิตในสมัยราชวงศ์โชซอนนะคะเท่านั้นยังไม่พอในช่วงยุคหลังๆของโชซอนเนี่ยอย่างที่วิวบอกว่ายุคโชซอนมันค่อนข้างยาวเนอะยาวประมาณแบบ600 ปีเลยทีเดียวยุคหลังๆปืนไฟเริ่มเข้ามาแล้วนะคะได้รับอิทธิพลมาจากญี่ปุ่นแล้วก็จีนค่ะก็เริ่มมีการพัฒนาอะไรต่างๆก็เริ่มใช้ปืนไฟกันแล้วเช่นกันนะคะส่วนสำหรับตรงนี้ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับอาหารการกินต่างๆของคนที่แบบว่าเป็นชนชั้นล่างนิดนึงเพราะว่าอย่างที่บอกว่าชนชั้นของสมัยราชวงศ์โชซอนมันค่อนข้างแบบแตกแยกชัดเจนมากนะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบของใช้ของคนทั่วไปที่แบบว่าไม่ใช่นักรบเขาใช้อะไรได้บ้างนะคะส่วนภาพนี้มาดูภาพนี้กันดีกว่าภาพนี้มันอาจจะเกี่ยวกับในซีรีส์เป็นหลักเนอะแบบว่ามีโรคระบาดเนี่ยอยู่ข้างนอกชนชั้นล่างกำลังแบบต่อสู้กับโรคระบาดอยู่นอกกำแพงเมืองในขณะที่ในกำแพงเมืองนี่ใช้ชีวิตเริงระบำกันตามสบายมากมันก็แสดงให้เห็นว่ามันมีชนชั้นเกิดขึ้นจริงๆนะชนชั้นสูงเนี่ยใช้ชีวิตอยู่อย่างสุขสบายในเมืองในขณะที่ชนชั้นล่างเนี่ยลำบากยากเข็ญอยู่ภายนอกนะคะซึ่งสิ่งนี้นะคะก็แสดงให้เห็นชนชั้นอันชัดเจนนั่นเองค่ะว่านี่แหละในยุคสมัยของราชวงศ์โชซอนมันมีการคอร์รัปชันมีอะไรต่างๆนานามากมายทำให้ระบบของราชวงศ์โชซอนล่มสลายแล้วก็ถูกชาติอื่นกลืนกินในที่สุดค่ะเป็นไงบ้างคะเรื่องราวของราชวงศ์เกาหลีทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบมาจนถึงนิทรรศการของ Netflix นะคะก็ถ้าใครสนใจนะคะอยากเห็นวิวเข้าไปเล่นนิทรรศการข้างในที่แบบว่าน่ากลัวพอสมควรก็ดูให้จบคลิปนะคะอย่าเพิ่งปิดก่อนสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะเห็นว่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปในพาเลสแล้วนะคะก็คือพระราชวังนั่นเองเขาบอกว่าให้เงียบOn the left-hand side here is the counselor to the king. Because if he doesn't like us, he may cut off our heads.
บอกว่านี่เป็นเลขาของคิงนะคะ ให้พวกเราอยู่ด้วยกันสงบเพราะถ้าเกิดว่าเขาไม่ชอบเราเขาอาจจะสั่งตัดหัวเราได้ And now please come through here. Right in front of you, this is the king. Just be quiet. It's not supposed to sleep. เอาอะฮังกา ได้นะครับแค่ติดแฮชแท็กเป็นคิงดอมนะคะ